สำหรับญาติคนไหนนะผมจะส่งพัสดุนะผมแนะนำให้ส่งไม่เกิน2วันนี้ก็คือวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนะครับผมและคำนวณให้ดีนะผมเพราะพลทหารจะย้ายหน่วยวันที่1แล้วดังนั้นใครที่ส่งพัสดุให้ไม่เกินถึงพลทหารวันที่30นะครับผมและ2วันนี้ก็คือพรุ่งนี้กับมะรืนนะผมก็ส่งพัสดุให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวของมีค่าต่างๆนะครับผมที่จำเป็นต่อพลทหารในการใช้กับหน่วยต่อไปเพราะพลทหารจะย้ายหน่วยคือจะไปที่ใหม่ไม่ใช่ที่เดิมที่ทุกคนเนี่ยมาเยี่ยมพลทหารจะไม่ใช่ที่ศูนย์ฝึกแล้วนะครับผมจะเป็นจังหวัดใหม่หน่วยใหม่สังกัดใหม่แล้วนะครับผมดังนั้นใครที่จะส่งของรีบส่งภายใน2วันนี้ครับ